ครับรูนี้เป็นรูเก่าของเราครับเราเคยเอาตัวไปกินแล้วเดี๋ยวดูหมวดนี้จะมีตัวหรือเปล่าหมีครับเสียงดังกุกๆเลยเอาหยิบขอครับหยิบขออยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาแล้วครับครับมาแล้วเล่นไฮเลยครับตัวนี้โอ้ยนี่ครับโอ้ยนี่กามเปิดเลยครับนี่โอ้โหชื่นใจครับเจอแบบนี้